ลุกไปลุกเร็วครับก่อนแล้วปลากันขึ้นลายเถอะวะว่าใหญ่หลายขนาดเอาให้มันที่โถจุกเขาใครกันไปมาดิครับ จัดไปไปเล่นน้ำดีกว่าไปว่าอยู่ไปลุกไปผู้สัตว์พูดดีนั่งบนเอาแม่พูดได้ส่วนมากเล่นไหมโดนแม่สู้บ่เล่นน้ำกูบ่สู้ผมไว้น้ำบ่เป็นว่ะกูไว้นะบ่ได้เป็นไงกูเล่นผู้เดียวก็ได้ต้องนางเบิ่งมันเยอะแต่กูจังเป่าแค้นปัดฟังตายอีกแล้วกูปัดเบิ่งน้ำนะฮะกูอยากมันเลิกว่าพนมมือแล้วก็ไหว้เลยดิบเห็นปัดเบิ่งดูน่าไอ้เราเป่าแค้นปัดฟังมาเล่นน้ำไปเล่นน้ำจอดรถลงมาเร็วไซไม่ยังอันนี้คือเป็นตะม่วนให้เอามาลองเป่ามึงดูลองเบิ้งไปเป่าไปนี่บ่มันก็มีวิธีเป่าอยู่แล้วเป่าได้อันนี้หันเป็นโดเลมีชิเป่ามันฟังได้ว่าละว่าจะเป่าเป็นบ่เอาลองไปแมนใส่เลโอ้ยมันเอ็ดมาจากอย่างวะเสียงมันคือม่วนใช่ปะแค้นมันเฮ็ดจากไม่รู้แค้นอันนี้เอามาแต่ฟังเล่าอันนี้นะจริงๆมันบ่แม่นสีแบบนี้ดอกมันมีลายแต่ว่าอันนี้มันเอากาบกล้วยพันแล้วก็เอาไปลนไฟอันนี้มันจะได้เป็นลายแล้วเป็นอย่างมันคือบ่คือแคนปกติอันนี้มันเป็นแคนซิ่งลำบานเฮานี่แหละตัดแต่งให้มันงามเสื้อ
เต้านี่สิมี2ไม้ อืม ไม้น้ำเกี้ยงกับไม้ดูอันนี้ฮะเพิ่นเฮ็ดนะฮะลิ้นมันหันสิเป็นลิ้นเงินตัวนี้ฮะมันสิม้วนพอลิ้นทอง อยู่ทนได้โดนน้ำอันนี้ครับม้วน แอลมาจะใช้มาเป็นเพื่อนนี่ละได้ยินเสียงยังมันม่วนก็เลยแวะมาเล่นน้ำ เสียงยังละมวน เสียงอันนี้แหละเสียงแค้นนี่แหละ ยังหูจักไหลกว่านี้อยู่บ่ อยากหูจัก เดี๋ยวพาไปถามหมอทิว ยืดใส่ อยู่วัดนี่แล้ว ปะ ไปสาลูก ปักจอบว่างอยู่บ่ ว่างอยู่นี่หยัง แต่ว่าชิพาไปหาหมอทิว ไปเลย ไป ไป เดี๋ยวไปเอิ้นหมักตีบก่อนเพราะบ่มีรถไฟได้นี่ไป ทิพอยู่บ่นี่หยัง ว่าสิพามายืมรถเถอะดอกสิพาไปหาหมอทิวอยู่ในวัดนะ อ๋อไป ไปถอยออกมา พากันมาหยัง พาบ้านเอลมาดูยักษ์เกี่ยวกับแกนครับ อ๋อได้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งขอเจอนั่งอันนี้ก็คือรูปปั้นบิดาแคนของบ้านท่าเรือ ผู้แรกนี่คือผู้ใหญ่ล้วนเป็นสร้างทำแคนคนแรกทำสวยทำดีเสียงไพเราะชาวบ้านเลยตั้งชื่อใหม่ให้ว่าฟ้าคำล้วนแคนเกิดขึ้นที่บ้านท่าเรือพศ 2475 อัน3 คนนี่ก็คือหมู่เพื่อนผู้แรกนี่ก็ข้างๆผู้ใหญ่ล้วนก็คือผู้ใหญ่ไก่แล้วก็ผู้ใหญ่ไข่แล้วก็ผู้ใหญ่รองแล้วต่อไปนี่สิพาไปเบิ่งพิธีเฮ็ดแคนอยู่หุ่นนี่ก็สิเป็นไม้ลูกแคนเด้อนำเขาจากฟังเล่าวนี่ตัวนี้นะคือส่วนสำคัญในการเฮ็ดแคนเลยตัวนี้
ก็สิพาไปเบิ่งส่วนประกอบของแคนอีกข้างในหนูไปมาครับกันเข้ามาเบิ่งนี่เนี่ยอันนี้ก็คือแบบไม้ลูกแคนที่ตัดไว้แล้วนี่ตัวนี้นะตัวนี้ก็สีแผ่นเงินตัวนี้นะไว้ลินแคนตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็คือเต่าแคนตัวนี้เต่าแคนตัวนี้นะตัวนี้ก็เครื่องวัดระดับเสียงตัวนี้ เป็นอันนี้ เนาะ เนี่ยเมื่อทุกส่วนนี่เย็ดเรียบร้อยกันแล้วประกอบกันแล้วก็สิได้เป็นแคนตัวนี้คือตัวนี้ออกมาตัวนี้นะ เอามือนี้ก็ได้โหหลายอย่างแล้วมือนี้ก็ได้กะเขาเป็นวัยรุ่นเขากะศึกษาวัฒนธรรมอีสานพื้นบ้านเขาไว้เขากะอย่าให้มันสูญหายไปคนรุ่นหลังจะสิได้เรียนรู้ไว้คือซึ่งเขาตอนนี้เขาเป็นวัยรุ่นเขากะยังมาสืบสานสืบทอดต่อไว้เอาเนาะมือนี้มันคำแล้วเขากะพากันเมื่อแต่เนาะบัดนี้ไป ไป ขอบคุณหมอหลายๆโอเค